มึงไม่ให้เกียรติคนไทยเลยแล้วมึงจะเอาอะไรอ่ะแล้วคนไทยจะพึ่งใครอ่ะครับวันนี้เรามาแบบชื่อเต้อาชีวะเพิ่งจะโผล่หน้าจอไปหมาดๆตอนพาคุณจินกับเควินบินเข้ากรุงเทพไปแจ้งความที่กองปราบผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงคนเดิมไปยืนอยู่อีกจุดหนึ่งหน้ารั้วสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยในมือถือหนังสือราชการ1ฉบับลงเลขรับมาเรียบร้อยพ่วงแฟ้มหลักฐานหนาเป็น100แผ่นตั้งใจจะยื่นให้ถึงมือเจ้าหน้าที่แต่เอกสารฉบับนั้นไม่ได้ขึ้นไปถึงเคาน์เตอร์ข้างในนะฮะและของที่อยู่ในแฟ้ม100แผ่นนั้นเนี่ยมันมีมากกว่าเรื่องนักท่องเที่ยวเกเรเยอะครับเอาภาพวันนั้นก่อนวันที่24สิงหาคมปี2569กลุ่มของเต้เดินทางไปถึงหน้าสถานทูตไม่ได้ยกขบวนม็อบไม่มีเครื่องเสียงไม่มีป้ายผ้าผืนยาวมากันแบบตัวแทนยื่นหนังสือและประโยคแรกที่ตัวเต้เองเปิดปากพูดกับสื่อไม่ใช่การด่าใครแต่เป็นการออกตัวก่อนเลยว่าวันนี้มาอย่างสันติวิธีไม่เกี่ยวกับสงครามไม่เกี่ยวกับเรื่องปาเลสไตน์มาในฐานะตัวแทนคนไทยที่เดือดร้อนจากพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเท่านั้นแล้วเจ้าหน้าที่ลงมารับไหมไม่ลงครับคำตอบที่ได้กลับมาคือให้เอาเอกสารไปวางไว้ด้านนอกแค่นั้นทั้งฝั่งของตัวเต้เองเลยไม่พอใจบอกว่านี่คือหนังสือราชการที่มีเลขรับถูกต้องอย่างน้อยที่สุดควรอนุญาตให้เอาไปวางที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ข้างในได้การให้วางไว้ข้างนอกแบบนี้เขามองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติคนไทยพอเถียงกันไม่เป็นผลปุ๊บกลุ่มก็ถอยออกมาตั้งวงให้สัมภาษณ์กันริมถนนแทนกางแฟ้มหลักฐานโชว์สื่อกันตรงนั้นเลยคุณผู้ชมครับตรงนี้ผมอยากให้ช้าลงนิดหนึ่งเพราะประโยคออกตัวประโยคแรกที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่คำพูดเล่นๆมันคือการเอาตัวรอดทางกฎหมายและทางการทูตพร้อมกันในประโยคเดียวคือต้องเข้าใจก่อนว่าหน้าสถานทูตไม่ใช่ที่ที่ใครจะไปยืนตะโกนได้ตามใจพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะปี2558เขียนไว้ชัดว่าห้ามชุมนุมในรัศมี50เมตรจากเขตสถานทูตเว้นแต่ได้รับอนุญาตแปลไทยเป็นไทยคือถ้าวันนั้นถูกตีความว่าเป็นม็อบไม่ใช่การยื่นหนังสือเรื่องจบตั้งแต่ยังไม่เริ่มกลายเป็นคดีของตัวเองแทนแล้วบวกอีกชั้นนะฮะอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางทูตปีค.ศ. 1916ข้อ22กำหนดให้ประเทศเจ้าบ้านอย่างไทยมีหน้าที่พิเศษต้องคุ้มครองสถานที่ทางทูตไม่ให้ถูกบุกรุกหรือเสียหายเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีคนไปรวมตัวหน้ารั้วนั้นตำรวจไทยต้องจัดกำลังยืนคุมเป็นกิจวัตรเห็นภาพไหมฮะว่าทำไมต้องรีบตัดคำว่าปาเลสไตน์ทิ้งเพราะรั้วเดียวกันนี่แหละเคยเป็นเวทีชุมนุมของกลุ่มที่เรียกร้องเรื่องสงครามมาแล้วหลายรอบตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี2566เรื่อยมาถ้าเต้ไม่แยกให้ขาดข้อร้องเรียน200กว่าเคสของผู้ประกอบการไทยเนี่ยจะถูกกลืนหายไปในกองข่าวการเมืองระหว่างประเทศทันทีกลายเป็นเรื่องเลือกข้างสงครามไม่ใช่เรื่องพ่อค้าแม่ค้าถูกรังแกแล้วยังมีอีกด้านที่คนไทยหลายคนอาจลืมนึกถึงเรายังมีแรงงานไทยทำงานอยู่ในอิสราเอลกว่า 50,000 คนส่วนใหญ่อยู่ภาคเกษตรและในเหตุการณ์วันที่7ตุลาคมปี2566คนไทยเสียชีวิตไป42รายถูกจับเป็นตัวประกันอีก28รายโอ้โหต้นทุนตรงนี้มันหนักมากการพูดอะไรหน้าสถานทูตจึงต้องระวังไม่ให้กระเทือนถึงคนของเราที่ยังอยู่ในนั้นพูดง่ายๆก็คือเต้เองเนี่ยเลือกวางกรอบให้แคบที่สุดเท่าที่แคบได้คือเรื่องพฤติกรรมกับเรื่องธุรกิจไม่แตะเรื่องรบเพื่อให้ข้อเรียกร้องมันเดินต่อได้และคนที่ยืนอยู่ข้างๆเขาในวันนั้นก็คือคนที่ทำให้กรอบนี้มีเลือดเนื้อจริงๆคนนั้นคือคุณจินเจ้าของสวนสัตว์เล็กๆที่ตำบลแม่น้ำเกาะสมุยที่เพิ่งบินมาจากกองปราบคุณผู้ชมที่ตามเรื่องนี้อยู่รู้ดีว่าเธอเจออะไรมาบ้างข้อความข่มขู่ 2-300 ข้อความขู่เผาบ้านขู่เผาสวนสัตว์รถวนมาจอดหน้าร้านเป็นรอบจนถึงการทำมือเป็นรูปปืนเล็งใส่สามีเตหยิบเคสนี้ขึ้นมาเป็นตัวอย่างหน้าสถานทูตด้วยเหตุผลง่ายมากเพราะมันมีครบทุกอย่างที่เขาอยากพูดคือมีทั้งการข่มขู่มีทั้งการตั้งค่าหัวมีทั้งประโยคอ้างว่ารู้จักตำรวจรู้จักทนายและมีผู้เสียหายตัวเป็นๆยืนอยู่ตรงนั้นให้สื่อเห็นไม่ใช่แค่กระดาษแต่ในแฟ้ม100แผ่นนั้นไม่ได้มีแค่คุณจินนะฮะเต้บอกว่ายังมีเคสไกด์ที่มีเรื่องกับนักท่องเที่ยวมีเคสอินฟลูเอนเซอร์คนไทยที่ถูกข่มขู่และมีอีกเรื่องที่ผมว่าคนทำมาหากินฟังแล้วจะสะดุ้งเพราะมันเกิดกับร้านเล็กๆที่ไม่มีอะไรป้องกันตัวเองเลยเรื่องนี้เกิดที่เกาะพะงันเป็นร้านอาหารไทยขายผัดไทยลูกค้าต่างชาติสั่งมากินไปเรื่อยๆจนจานเกือบเกลี้ยงแล้วพอถึงจังหวะจ่ายตังค์ปุ๊บปรากฏว่ามีการอ้างขึ้นมาว่าอาหารจานนี้ผิดข้อห้ามทางศาสนาไม่ใช่อาหารโคเชอร์เลยไม่จ่ายที่เป็นร้านอาหารผัดไทย ร้านอาหารผัดไทยเนี่ยผมถามตรงๆคุณผู้ชมนั่งอยู่ที่บ้านถ้าเป็นร้านคุณจะเอาอะไรไปสู้อ่ะมันคือกลไกที่ออกแบบมาเจาะจุดอ่อนของร้านเล็กพอดีเป๊ะเลยพอร้านผัดไทยรถเขชนหรือแผงลอยตามแหล่งท่องเที่ยว 1. ไม่มีใบเสร็จไม่มีสัญญาไม่มีการสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรว่าตกลงกันว่ายังไง 2. หลายร้านไม่มีกล้องวงจรปิดของตัวเอง 3. เจ้าของพูดอังกฤษได้ระดับสั่งอาหารไม่ใช่ระดับเถียงเรื่องหลักศาสนาและ 4. ต่อให้เรียกตำรวจมาค่าอาหารจานละ100 กว่าบาทเนี่ยป
ลายทางมันคือการไกล่เกลี่ยกันหน้าร้านไม่มีใครยกกำลังมาทำสำนวนให้สุดท้ายแม่ค้าก็เลือกทางที่เจ็บน้อยที่สุดคือกลืนไปปล่อยไปเพราะยังต้องขายจานต่อไปให้ทันคิวลูกค้าที่ต่อแถวอยู่และรูปแบบทำนองนี้ไม่ได้มีที่เกาะพะงันที่เดียวที่ปายก็มีคนในพื้นที่เล่าถึงลูกทางเดียวกันคือกินเกือบหมดแล้วค่อยอ้างว่าไม่อร่อยไม่สะอาดมีสิ่งแปลกปลอมเพื่อขอไม่จ่ายหรือขอเงินคืนส่วนที่กระบี่แถวอ่าวนางเคยมีเคสที่นักท่องเที่ยวเตรียมเดินหนีไม่จ่ายค่าอาหารจนคนของร้านต้องวิ่งไล่ตามกดดันถึงยอมควักตังค์ที่หาดริ้นเกาะพะงันก็เคยมีร้านอาหารไทยที่มีปัญหาเรื่องลูกค้าเปลี่ยนคำสั่งวัตถุดิบไปมาแล้วไม่ยอมจ่ายจนเจ้าของต้องพึ่งตำรวจกับกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานแล้วหลังจากนั้นร้านก็โดนถล่มรีวิว1 ดาวจนต้องปิดไปช่วงหนึ่งตรงนี้แหละครับที่มันเลยเรื่องเงินไปแล้วความรวมแล้วความเสียหายจริงของเคสแบบนี้ไม่ใช่ค่าผัดไทยจานเดียวแต่มันคือ2 อย่างแรกคือความปลอดภัยเพราะการทวงเงินกันหน้าร้านตอนกลางคืนมันคือการเผชิญหน้าต่างคนต่างมีเพื่อนต่างคนต่างมีอารมณ์ร้านเล็กที่มีแม่ค้าคนเดียวกับลูกอีกคนยืนช่วยเนี่ยความเสี่ยงมันสูงมากอย่างที่2คือความลังเลร้านเริ่มลังเลว่าจะรับลูกค้ากลุ่มไหนดีจะเก็บเงินก่อนหรือหลังดีจะปฏิเสธคนที่ทำผิดกฎดีไหมเพราะกลัวโดนถล่มรีวิวแบบที่คุณยินโดนความลังเลนี่แหละคือต้นทุนที่แพงที่สุดและไม่มีใครออกใบเสร็จให้เอาละต่อครับเพราะทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยเต้บอกว่ามันไม่ได้กระจายมั่วซั่วทั่วประเทศมันกระจุกอยู่แค่ไม่กี่พิกัดที่ว่าคือหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตเกาะสมุยกับเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีและอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่ละพื้นที่มีเรื่องร้องเรียนเฉลี่ย 60-70 เคส 60-70 นะฮะจากยอดรวมทั้งประเทศ200กว่าเคสแปลว่า4จุดนี้กินไปเกือบทั้งหมดทำไมต้อง4จุดนี้ผมมองอย่างนี้นะทั้ง4ที่มีลักษณะร่วมกันชัดมากคือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่คนต่างชาติไม่ได้มาแค่3 วัน 4 คืนแต่มาอยู่ยาวพักกันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนค่าครองชีพถูกเช่ามอเตอร์ไซค์เช่าบ้านง่ายมีชุมชนของชาติเดียวกันตั้งอยู่แล้วมีร้านอาหารมีที่รวมตัวทุกอย่างครบในรัศมีเดินถึงพออยู่ยาวปุ๊บความสัมพันธ์มันเปลี่ยนจากแขกเป็นคนอยู่ประจำและคนอยู่ประจำก็เริ่มมีธุรกิจเริ่มมีเส้นสายเริ่มมีคนรู้จักในระบบแล้วอีกอย่างที่คนมักไม่พูดถึง3 ใน 4 จุดนี้เป็นเกาะกับอำเภอเล็กกำลังเจ้าหน้าที่ต่อจำนวนนักท่องเที่ยวมันบางมากที่ปลายปี 2567 มีต่างชาติแจ้งเข้าพักคมกัน 200,000 กว่าคนในนั้นเป็นชาวอิสราเอลพำนักยาวหลักพันคนสรุปง่ายๆคือพื้นที่แคบคนแน่นเจ้าหน้าที่น้อยชุมชนปิดนี่คือสูตรที่ทำให้เรื่องร้องเรียนมันกองอยู่แค่ไม่กี่หมุดทีนี้มาถึงของจริงที่เต้เอามาวางบนโต๊ะค่ายถนนวันนั้นและผมคิดว่ามันคือเหตุผลจริงๆที่เขาดันด้นไปยืนหน้ารั้วสถานทูตเขาใช้คำว่าธุรกิจศูนย์เหรียญซึ่งคนไทยคุ้นคำนี้จากทัวร์จีนมาก่อนแต่โครงเดียวกันเป๊ะคือครบวงจรตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางโดยคนชาติเดียวกันเองเริ่มจากสายการบินมาถึงก็มีโรงแรมของพวกเดียวกันกินร้านอาหารของพวกเดียวกันมีแหล่งรวมตัวของตัวเองเช่ารถกับคนกลุ่มเดียวกันจบคลิปกลับบ้านเงินหมุนอยู่ในวงปิดตั้งแต่ต้นจนจบคนไทยในพื้นที่ได้อะไรได้ค่าขยะได้ค่ารถติดได้ค่าน้ำค่าไฟที่แพงขึ้นแต่รายได้แทบไม่ตกถึงมือและเพื่อความเป็นธรรมนะฮะตัวเต้เองย้ำเองตลอดว่าไม่ได้เหมารวมคนชาติใดชาติหนึ่งเพราะปัญหาแบบเดียวกันเนี้ยเจอกับกลุ่มทุนและนักท่องเที่ยวจีนรัสเซียอังกฤษฝรั่งเศสด้วยโดยเฉพาะแถวป่าตองกับสมุยเขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องศาสนาไม่ใช่เรื่องเชื้อชาติแต่เป็นเรื่องคนทำผิดกฎหมายไทยแล้ววงปิดนี้มันปิดได้ยังไงในเมื่อกฎหมายไทยห้ามต่างชาติถือหุ้นเกินครึ่งในธุรกิจหลายประเภทอยู่แล้วคำตอบคือคำเดียวครับโนมินีคือการเอาชื่อคนไทยไปแปะเป็นเจ้าของบนกระดาษส่วนคนคุมเงินคุมกิจการจริงเป็นอีกคนและนี่คือของแรงที่สุดที่เต้ประกาศไว้หน้าสถานทูตช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้จะมีการปูพรมตรวจสอบและดำเนินคดีกับกลุ่มธุรกิจโนมินีกว่า 2,000 บริษัทโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าจับมือกับหน่วยงานรัฐอีก9หน่วยงานลุยพร้อมกันทั่วประเทศตัวเลข 2,000 เนี่ยไม่ได้ลอยมานะฮะถ้าย้อนไปดูงานของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเมื่อกลางปีนี้เขาเคยแถลงผลสแกนบัญชีแล้วพบว่ามีผู้ทำบัญชีกับสำนักงานบัญชีกลุ่มหนึ่งเข้าไปถือหุ้นในบริษัทกลุ่มเสี่ยงใน8จังหวัดรวมกัน 2,040 บริษัทมูลค่าหุ้น 2,500 กว่าล้านบาทและที่ทึ่งกว่านั้นคือคนเดียวถือหุ้นอยู่ในบริษัทถึง212บริษัทฮะคนเดียว200กว่าบริษัทคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะคนหนึ่งมีชื่อเป็นเจ้าของกิจการ200กว่าแห่งแล้วเขาจะไปนั่งบริหารทันได้ยังไงนี่แหละครับคือจุดที่คำว่าไทยเทาเข้ามาเชื่อมเพราะโนมินีมันเกิดไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนไทยยอมให้ยืมชื่อไม่มีคนไทยเซ็นเอกสารไม่มีคนช่วยเดินเรื่องและในระดับพื้นที่ก็ต้องมีคนที่มองไม่เห็นในสิ่งที่ควรจะเห็นเต้พูดชัดว่ารอบนี้ต้องตรวจไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐและกลุ่มไทยเทาในท้องถิ่นที่ปล่อยปละละเลยหรือคอยหนุนหลังด้วยไม่ใช่ไล่จับแต่ต่างชาติแล้วจบพร้อมย้ำว่าปัญหานี้สะสมมานานไม่ได้เพิ่งเกิดในรัฐบาลชุดนี้แต่ถึงเวลาต้องกวาดกันจริงจังสักทีส่วนโทษหนักแค่ไหนพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวปี 2542 มาตรา 36 เขียนไว้ว่าคนไทยที่ให้ต่างชาติใช้ชื่อถือหุ้นแทนมีโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
นั่นแปลว่าคนที่รับเงินเดือนละไม่กี่พันเพื่อยืมชื่อถ้าเรื่องแตกขึ้นมาคนที่เข้าห้องขังคือคนไทยคนนั้นไม่ใช่คนที่กอบเงินอยู่หลังฉากและของพวกนี้เริ่มขยับจริงไปแล้วนะฮะที่เกาะพังงานเมื่อกลางเดือนสิงหาคมทีมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงไปเองพบบริษัทเข้าขายโนมินีถึง104บริษัทพันอยู่กับที่ดิน100 กว่าแปลงสั่งให้เคลียร์ให้จบภายใน30 วันสัญชาติที่พบมีทั้งอิสราเอลสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสและลิทัวเนียเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่ชาติเดียวจริงๆทีนี้ย้อนกลับไปที่กระดาษแผ่นเดียวที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องหนังสือราชการที่ลงเลขรับเรียบร้อยแต่ไม่มีใครลงมารับต้องไปวางไว้ข้างนอกรั้ว ไม่ลงมารับก็ไม่ว่าแต่ขอไปวางตรงเคาน์เตอร์ ผมว่า เนี่ มัน ย เป็นภาพที่พูดแทนคนทั้งกลุ่มได้ดีกว่าคำแถลงยาวๆซะอีก เพราะสิ่งที่เต้ขอในหนังสือฉบับนั้นไม่ได้ขอเงินไม่ได้ขอให้ใครขอโทษขอแค่2 อย่างขอให้สถานทูตช่วยกำชับตักเตือนพลเมืองของตัวเองให้เคารพกฎหมายไทยและเคารพคนไทยกับขอให้สื่อมวลชนช่วยเกาะประเด็นธุรกิจศูนย์เหรียญกับนอมินีต่อไปอย่าปล่อยแต่คุณผู้ชมครับต่อให้สถานทูตตอบกลับมาสวยหรูแค่ไหนมันก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้หรอกเพราะหัวใจของเรื่องไม่ได้อยู่หลังรั้วสถานทูตมันอยู่ที่โต๊ะราชการของเราเองอยู่ที่ชื่อคนไทยบนหน้าหนังสือรับรองบริษัท 2,000 กว่าแห่งนั้นอยู่ที่คนที่เซ็นอนุญาตและอยู่ที่คนที่เลือกจะไม่เห็นประโยคที่คนต่างชาติชอบพูดใส่หน้าคนไทยว่ารู้จักตำรวจรู้จักทนายรู้จักผู้ใหญ่ถ้ามันเป็นแค่คำขู่ลอยๆก็เรื่องนึงแต่ถ้าวันหนึ่งกวาดโนมินี 2,000 บริษัทแล้วมีแต่ชื่อชาวบ้านตาดำๆที่รับจ้างยืมชื่อขึ้นศาลส่วนคนที่ถูกอ้างถึงในประโยคนั้นไม่มีใครโดนแม้แต่คนเดียวคำขู่ประโยคนั้นก็จะไม่ใช่คำขู่อีกต่อไปครับมันจะกลายเป็นคำบอกเล่าความจริง